อยากรู้กันไหมคะว่าตำแหน่งไหนของบ้านนะคะที่ทำให้เราทำงานออกมาแล้วงานส่งผลออกมาดีค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Talk Sense นะคะวันนี้นะคะเราจะคุยกันเรื่องตำแหน่งของบ้านนะคะที่ส่งผลต่อการทำงานนะคะคือโดยปกติแล้วเนี่ยคลิปที่ผ่านมาเวลาเราคุยกันเรื่องฮวงจุ้ยในบ้านเนี่ยเราก็จะคุยกันแค่ว่าเก็บเงินตำแหน่งไหนห้องครัวการกินข้าวคือความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวคนไม่ค่อยทำงานบ้านไงคนทำงานที่ออฟฟิศแต่ว่าด้วยสถานการณ์ตอนนี้นะคะหลายๆคนก็ต้อง work from home นะคะหรือว่าทำงานที่บ้านทีเนี้ยเราก็เลยคิดว่าแต่ละคนด้วยความที่ตำแหน่งทุกตำแหน่งมีความหมายและคนทุกคนก็คงไม่ได้ทำงานตำแหน่งเดียวกันเราก็เลยอยากจะให้ม้านะคะถ่ายทอดว่าทำงานตรงไหนตำแหน่งไหนและจะส่งผลดีปัญหามันคือบ้านเนี่ยพอมันเป็นบ้านเนี่ยคนก็จะมีข้อแม้ว่าย้ายไม่ได้ทำไม่ได้เขาก็จะมีข้อแม้อย่างนั้นดังนั้นม้ามองว่าม้าปล่อยให้เป็นคนดูตัดสินว่าเขาอยากจะนั่งใหญ่ทีนี้ตำแหน่งเนี้ยค่ะเราก็เลยตีเป็น9ตำแหน่งละกันนะคะทีนี้ก็ต้องบอกว่าเราไม่รู้ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรนะแต่เราบอกได้เลยว่างานอะไรก็ตามที่มันมีลักษณะที่ว่ากูต้องนั่งจนลากงอกอะนะคะข้าวเคอไม่ต้องกินอ่ะก็คือต้องเอาให้เสร็จอ่ะก็คือให้อยู่ในสุดขวามือของบ้านใครที่อยากทำงานละเอียดแบบละเอียดแต่ข้อเสียของมันก็คือมึงจะจิกกัดมึงจะแบบทุกเม็ดอ่ะก็คือไม่ให้หลุดเลยพวกแบบบัญชีออดิตทำสต็อกอะไรที่แบบก็คือหลุดอ่ะอยู่ซ้ายมือของบ้านต้องบอกในสุดของบ้านนับจากประตูหน้าบ้านนะทีนี้ถ้าคนที่แบบต้องคุยโทรศัพท์ตลอดเวลาไม่สามารถนั่งอยู่ได้คือหรือว่านั่งแล้วก็แบบกูต้องลุกไปนู่นทำนี่นั่นนู่นนี่คือกูต้องลุกอะกูอยู่ไม่ได้อะนั่งอยู่กับที่ไม่ได้ทำงานแค่15 นาทีกูก็จะตายแล้วถ้าเป็นอาชีพแบบนี้ก็นั่งข้างหน้าบ้านโซนขยับมาหน้าบ้านด้านหน้าบ้านทางขวามือแต่ถ้าพวกประเภทที่แบบจิกชาวบ้านทำอะไม่ค่อยทำเองไงนึกออกไหมสั่งเป็นการตามงานหรืองานเสร็จยังหรือทำงานรูทีนที่แบบกูทำซ้ำๆทุกวันกูทำแบบเนี้ยทุกวันนะคะก็อยู่หน้าบ้านด้านซ้ายมือหน้าบ้านด้านซ้ายมือถ้าเกิดคนที่แบบว่าต้องแอคชั่นด้วยทำงานแบบลงมือทำด้วยแล้วก็ต้องทำเปเปอร์ด้วยทำงานกระดาษด้วยค่ะแล้วก็ต้องคิดอะimagination ค่อนข้างเยอะวางแผนดีไซน์อะไรพวกเนี้ยก็คืออยู่กึ่งกลางบ้านก็คือตรงด้านบนในสุดแต่ตำแหน่งเดียวที่ไม่ควรเลยไม่ควรอยู่ก็คือด้านหน้าแต่อยู่กึ่งกลางของด้านหน้าโอ้ยใครอยู่ตรงนั้นนะโคตรสวยคือจะกลายเป็นถังขยะเลยค่ะคือจะกลายเป็นงานอะไรก็ลงที่เป็นเป็ดอะอะไรก็กูอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะคะถ้าเป็นคนที่ชอบทำงานบ้าทำงานนะคะอยู่ข้างหน้าตำแหน่งตรงข้างหน้าตรงกลางได้เลยคือชอบแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นมนุษยสัมพันธ์ที่ดีใช่เอามาฉันช่วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องบอกเลยนะคะใครก็ตามที่อยากทำอะไรที่เกี่ยวกับเปเปอร์เกี่ยวกับเอกสารสัญญากรุณาทำด้านซ้ายของบ้านถ้าแบบเป็นพวกประเภทใช้กำลังใช้แรงงานใช้ความคิดนะคะก็อยู่ขวามือของบ้านถ้าเกิดต้องใช้เวลานะคะต้องใช้การตัดสินใจที่ค่อนข้างรุนแรงเร็วก็คืออยู่ทางขวาเหมือนกันนะคะใช้ความละเอียดอ่อนนะคะใช้ความอดทนไปอยู่ทางซ้ายนะคะอันนี้ก็ต้องบอกไว้ก็เดี๋ยวกัดสรุปให้แบบย่อๆนะคะเดี๋ยวสรุปให้คนดูนิดนึงเดี๋ยวคนแบบอุ้ยตามฟังไม่ทันนะคะก็คือหลักๆถ้าสมมติว่าคุณต้องงานของคุณต้องใช้เวลาทำคุณอยากนั่งลากงอกนะคะคือใช้เวลาไปกับมันก็คือนั่งอยู่ขวามือบนสุดถูกไหมคะแต่ถ้าคุณทำงานละเอียดนะคะทำงานบัญชีที่ต้องแบบตัวเลขไม่ให้หลุดหรือว่าคืองานเนี้ยต้องการโฟกัสหรือว่าการไม่ให้มีความผิดพลาดเลยอย่างเงี้ยค่ะให้อยู่ซ้ายมือบนสุดถูกไหมคะแล้วก็ถ้าเป็นงานที่อยู่ตรงกลางระหว่างซ้ายกับขวาที่เราพูดไปแล้วอยู่ด้านบนเนี่ยมันหมายความว่าคุณต้องมีการวางแผนคุณต้องมีการออกแบบคุณต้องมีการพัฒนาสิ่งใหม่ๆนะคะก็ให้อยู่ตรงกลางส่วนถ้าใครที่ไม่ได้ขนาดนั้นที่เราพูดมาทั้ง3อันเป็นงานที่ต้องโทรหาคนอื่นเป็นงานที่ต้องสร้างความสัมพันธ์อะไรพวกนี้ค่ะให้ขยับมาอยู่หน้าบ้านถ้าคุณอยู่หน้าบ้าน
ขวามือนะคะคุณก็จะโทรอัปเดตการเสิร์ชหาสิ่งใหม่ๆหรืออาจจะไม่ได้นั่งอยู่ที่นั่นหรือไม่ได้อยู่ที่นั่นหรือไม่ได้ทำงานที่นั่นแต่ว่าเป็นตำแหน่งคือถ้าอยู่ตรงนี้คุณจะไม่ได้นั่งอยู่กับที่แต่เป็นการยกหูโทรศัพท์เป็นการท่องโลกอินเทอร์เน็ตเป็นอะไรประมาณพวกนี้นะคะแต่ถ้าคุณอยู่ทางซ้ายมือนะคะก็หมายความว่างานของคุณเนี่ยต้องเป็นรูทีนก็คือเป็นงานที่แบบคือเห็นหัวหน้าส่งงานมาก็รู้แล้วเป็นงานที่ฉันทำมาตลอด10 ปีก็คืองานนี้แหละไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนะคะแล้วก็อีกตำแหน่งหนึ่งก็คือตำแหน่งตรงกลางของหน้าบ้านนะคะคือถนนปุ๊บแล้วหน้าบ้านเนี่ยไม่ว่าบ้านคุณจะเป็นทรงไหนยังไงคุณก็ต้องมีหน้าบ้านอยู่แล้วแหละก็ตรงกลางจะชั้นไหนก็ไม่แคร์นะคะชั้นไหนก็ได้นะคะแต่ว่าถ้าอยู่ตรงกลางก็ถ้าคุณเป็นคนที่มนุษยสัมพันธ์ดีเฟลลี่นะคะรับงานจากทุกคนได้ก็อยู่ตรงนี้ก็ได้แต่ถ้าคุณแบบไม่พร้อมรับแค่ปัญหาของฉันคนเดียวฉันก็แก้ไม่ไหวก็อย่าอยู่ตรงนี้ค่ะย้ายไปนั่งที่อื่นนะคะตะกี้เราพูดถึงผู้ใหญ่ทำงานที่บ้านใช่ไหมคะแต่เราลืมนึกไปว่าตอนนี้เด็กก็ต้องเรียนที่บ้านคุณแม่ก็เลยจะแบบว่าโอ้ยทำไมลูกไม่ตั้งใจเรียนเลยก็อยากให้มาฝากหน่อยนะคะว่าใครที่มีลูกหลานเรียนอยู่ที่บ้านนะคะควรนั่งตำแหน่งไหนดีให้เขาตั้งใจเรียนจริงๆแล้วถ้าถามม้าจะมี2ตำแหน่งที่เอาไว้ให้สอนเด็กแค่2ตำแหน่งในบ้านแค่2ตำแหน่งค่ะเพราะว่าเด็กเนี่ยเราต้องยอมรับว่าเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะให้เขานั่งลากงอกมันเป็นไปไม่ได้เลยนะคะทีนี้ตำแหน่งที่ดีที่สุดคือถ้าสมมติว่าเด็กเนี่ยเป็นเด็กผู้หญิงนะคะมาก็จะให้นั่งทางขวาอยู่กึ่งกลางระหว่างหน้าบ้านกับหลังบ้านประมาณกลางๆอยู่กลางๆนะคะอันนี้คือให้เด็กผู้หญิงนั่งแต่ถ้าเด็กผู้ชายก็อยู่ฝั่งตรงข้ามเลยก็คืออยู่กึ่งกลางระหว่างหน้าบ้านกับหลังบ้านของด้านซ้ายแต่ถ้าเกิดบอกว่าไม่ได้ค่ะคุณอ๋อลูกต้องเรียนห้องเดียวกันนะคะก็ต้องบอกว่าต้องเลือกเอาว่านิสัยเขาเป็นแบบไหนเพราะว่าถ้าคุณอยากให้เขาเป็นเด็กละเอียดอ่อนนะคะแต่คุณก็ต้องระวังว่าถ้าเด็กคนนั้นแม่งขี้บ่นอยู่แล้วอ่ะเจ้าหนูจำไม่อยู่แล้วอ่ะแล้วไปอยู่ตำแหน่งเนี้ยแม่จะไม่ได้ทำงานเลยค่ะน้องจะถามตลอดเวลานะคะทีนี้อย่างที่บอกก็คือถ้าเด็กที่แบบไม่กล้าแสดงออกนะคะขี้กลัวไม่มีความมั่นใจในตัวเองยังไงก็ต้องอยู่ขวาเพราะด้านขวามือมันส่งผลแต่ความให้เขามีความกล้าแสดงออกใช่แต่ถ้าเกิดว่าไปอยู่ทางซ้ายอ่ะก็จะมีความละเอียดอ่อนมันจะขี้อายมันจะไม่กล้าพูดมันจะโอ้เยอะถ้าให้เด็กเรียนอ่ะโดยปกติพื้นฐานอ่ะถ้าเกิดว่าอยู่ซ้ายมือของบ้านอ่ะเด็กจะทำทุกอย่างเป็นรูทีนไงทีนี้ถ้าเกิดว่าเรามีความรู้สึกว่าเราอยากให้ลูกเรามีวินัยให้มันทำทุกวันชั่วโมงนึงก็ยังดีวะก็อยู่ด้านซ้ายไปเลยจริงๆแล้วอ่ะมาม่าเป็นคนที่เอาลูกไปอยู่ตำแหน่งที่เมื่อกี้นี้เราบอกว่าให้ทำครีเอทีฟอ่ะตำแหน่งตรงกลางของข้างล่างแต่ที่อยู่ตำแหน่งนั้นไม่แนะนำคนอื่นเพราะอะไรรู้ว่าเพราะลูกมีสิทธิ์งับหัวแม่ได้ คือคนไทยไม่ยอมรับเนี่ยถ้าเป็นฝรั่งอาจจะแนะนำอย่างนี้แต่ว่าพอคนไทยอ่ะคนไทยยังมีถือว่าเธอเป็นลูกนะเธอต้องฟังฉันนะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่แนะนำตอนนี้จริงๆ อยากให้คุณผู้ชมไปดูสวเหมือนกันนะว่าเด็กไปถึงไหนแล้วจริงนะคะก็ฝากไว้นะคะหวังว่าคลิป work from home ที่บ้านแล้วก็ study online at home นะคะจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะถ้าชอบกัดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะคะหรือว่าตอนนี้นะคะกดไลค์เพจเรานะคะDiary นะคะใน Facebook พวกเรามีไลฟ์แทบจะทุกวันเลยก็เข้าไปติดตามกันได้นะคะ